มองพระอาทิตย์ผ่านม่านใสชื่อทางนี้บึงค่ะบึงแก่นนครที่เห็นคือเด็กกำลังเตะฟุตซอลกันค่ะมุมนี้ตะกร้อมุมนี้ฟุตซอลวันนี้ไม่มีวอลเลย์พามาดูทางบึงคนละบรรยากาศเห็นไหมม่านใส่สองบรรยากาศเสียงที่ท่านได้ยินคือเสียงเต้นแอโรบิกแดนซ์